ไม่ว่าในอดีตนะเราจะเจอใครที่เข้ามาทำร้ายหัวใจเราแล้วเรารู้สึกว่าเรายังคงกล่าวโทษเขามันยังคงเป็นหนามที่ทิ่มแทงใจเราทำให้เราไม่สามารถเปิดรับความรักที่บริสุทธิ์จากใครได้อีกเลยให้อภัยตัวเองให้อภัยคนทุกคนที่เข้ามาแล้วสร้างบาดแผลไว้ให้คุณวันนี้เริ่มต้นด้วยเซลฟ์ทอล์คให้อภัยตัวเองฉันพร้อมแล้วที่จะเปิดหัวใจเพื่อรับความรักที่ยอดเยี่ยมนับจากวินาทีนี้ฉันอนุญาตตัวเองให้ได้สัมผัสกับความรักที่แสนวิเศษจากนี้ไปหัวใจฉันให้อภัยกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้อภัยกับคนที่ได้เดินจากฉันไปและที่สำคัญให้อภัยตัวเองอย่างหมดหัวใจฉันเชื่อใจตัวเองในความสามารถของการเป็นคนรักที่ยอดเยี่ยมพร้อมๆกับการเป็นที่รักอย่างยอดเยี่ยมเช่นกันฉันมั่นใจและเชื่อใจว่าจักรวาลที่ยิ่งใหญ่นี้ดูแลฉันเป็นอย่างดีเพราะฉันเกิดมาเพื่อเป็นที่รักของโลกใบนี้ตอนนี้ฉันรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณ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 